ริษัทของเราเนี่ยบริษัทแม่ของทุกท่านเนี่ยมีกำไรสุทธิต่อชิ้นสินค้าชิ้นละไม่เกิน 5% ในฐานะเจ้าของเดี๋ยวหมอบอกตัวเลขท่านหมดเลยแล้วท่านคำนวณในใจเลยวันนี้ในกิฟต์ฟลินท่านลงทุนทำงานท่านเป็นเจ้าของบริษัทลูกเนี่ยเงินมันเป็นแบบนี้มันแบ่งแบบนี้แล้วหมอจะบอกท่านเลยว่ากำไรสุทธิต่อชิ้นสินค้าของเราไม่เกิน 5% น้อยมากเลยถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆในโลกนี้นะคะแต่ว่าหมอคิดว่ามันจะทำให้ราคาสินค้าของกิฟต์ฟลินไม่แพงเกินไปไม่แพงกว่าสินค้าที่วางขายตามห้างร้านหรือค้าปลีกข้อดีข้อนี้จะทำให้ตัวท่านที่เป็นเจ้าของกิฟต์ฟลินเนี่ยท่านจะสามารถซื้อใช้ด้วยความสบายใจและเวลาท่านไปแนะนำเพื่อนท่านจะรู้สึกว่าท่านกำลังพูดเรื่องดีและท่านก็ไม่ได้เอาสินค้าที่มันแพงๆไปแนะนำเพื่อนและคุณภาพมันก็ดีจริงด้วยทุกท่านในห้องนี้เนี่ยจะรู้จักคนอยู่3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกคือคนที่เขาอาจจะมีรายได้มากกว่าเรากลุ่มที่2คือคนที่เขาอาจจะมีรายได้พอๆกับเราและกลุ่มสุดท้ายคือคนที่เขาอาจจะมีรายได้น้อยกว่าเรานะคะแต่หมอจะบอกทุกท่านว่าเรามั่นใจนะคะว่ากิฟต์ฟลินมีสินค้าที่คนทุกคนที่ท่านไปชวนมาอยู่ด้วยในประเทศไทยสามารถซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำอย่างมีความสุขเสมอนะคะผ่านหรือยังข้อนี้นะคะทำยังไงเราจะมีสินค้าที่คุณภาพดีราคาไม่แพงตอบได้หรือยังคะก็สุดท้ายค่ะวิธีการทำงานที่ทำให้คนไทยสบายใจหมอน่ะไม่เคยทำขายตรงบริษัทอื่นมาเลยนะคะมาถึงเนี่ยหมอก็มาทำบริษัทของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเลือกความรู้สึกของตัวหมอเองและหมอเข้าใจคนไทยมากที่สุดนะคะว่าคนไทยชอบอะไรหรือคนไทยไม่ชอบอะไรแล้วหมอก็บอกว่าหมอไม่ได้ก๊อปปี้กิฟต์ฟลินมาจากขายตรงบริษัทอื่นแต่หมอยอมรับนะคะว่าหมอก๊อปปี้กิฟต์ฟลินมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวหมอเองค่ะนะคะก็คือหมอก๊อปปี้กิฟต์ฟลินมาจากแนวคิดของค้าปลีกนี่แหละนะคะตอนเล็กๆเนี่ยหมอไม่ใช่ลูกคนรวยนะคะเมื่อกี้หมอบอกแล้วคุณพ่อหมอเป็นทหารอากาศธรรมดานี่แหละแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นครูแต่เขาเนี่ยเห็นความสำคัญของการศึกษานะคะเขาก็เลยฝากหมอไปเรียนในโรงเรียนที่ลูกคนรวยมากๆเขาเรียนกันเป็นโรงเรียนผู้หญิงที่ดีที่สุดโรงเรียนหนึ่งเลยนะคะแต่หมอก็คิดว่าความคิดเนี่ยมันตอกย้ำในใจหมอรู้ว่าหมอเป็นคนไม่มีเงินพ่อแม่ไม่ได้มีเงินมากหมอต้องตั้งใจเรียนหนังสือจะได้มีอาชีพดีๆแต่วันนี้เนี่ยเมื่อหมอตั้งใจจะเปิดกิฟต์ฟลินเนี่ยหมอหวนคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะหมอคิดว่าเรามีวิธีการที่จะทำให้คนที่มาอยู่กับเราทั้งหมดได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของบริษัทของตัวเขาเองได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่จะมีคนเดินเข้ามาซื้อของในห้างเขาตลอดเวลาได้ชื่อว่าทุกคนเป็นเจ้าของสินค้าที่มีคนใช้ด้วยความสุขและอยากจะใช้เรื่อยๆตลอดไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอยอมรับว่าหมอก๊อปปี้กิฟต์ฟลินมาจากแนวคิดของค้าปลีกนะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยกิฟต์ฟลินก็เหมือนนวัตกรรมของธุรกิจขายตรงเนี่ยที่สร้างสินทรัพย์ที่แท้จริงให้กับเจ้าของนะคะดูนะคะหมอชวนทุกท่านมาเป็นเจ้าของที่แท้จริงของกิฟต์ฟลินและงานของท่านคืองานสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่นับจากบัดนี้ไปจะเป็นกิจการของตัวท่านเองจริงๆนะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือขายตรงแต่หมอบอกแล้วว่าหมอไม่ได้ก๊อปปี้มาจากขายตรงด้วยกันนะคะเมื่อเปิดกิฟต์ฟลินเนี่ยหมอก็เอาแนวคิดของค้าปลีกเข้ามาดูนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสินค้าค้าปลีกเขาทำกันยังไงนะคะสินค้าประเภทสบู่แชมพูยาสีฟันเครื่องสำอางเอาแชมพูก็แล้วกันนะคะสมมติว่าแชมพูยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อที่ถ้ารู้จักยี่ห้อไหนก็ได้เนี่ยถ้าสมมุติว่านะคะเขาขายเรา100 บาทราคาต้นทุนที่โรงงานเนี่ยจะอยู่ที่ 38-40 บาทไม่หนีกันหรอกค่ะหมอไปสืบมาหมดแล้วกิฟต์ฟลินของท่านก็เช่นเดียวกันนะคะในราคาที่พวกเราซื้อมาใช้100 บาทต้นทุนที่โรงงานของเราจะอยู่ที่ 38-40 บาทเท่ากันกับค้าปลีกค่ะด้วยต้นทุนขนาดนี้เนี่ยหมอสามารถเลือกซื้อวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลกมาผลิตเป็นสินค้าของเราอย่างแน่นอนนะคะย้อนกลับมาดูค้าปลีกใหม่นะคะสินค้าค้าปลีกที่วางขายตามห้างร้านเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะวางได้นะคะเขาต้องมีแผนโฆษณาประชาสัมพันธ์ก่อนไม่มีแผนโฆษณาเนี่ยคุยกับห้างยากนะคะเพราะเขารู้ว่าคนจะไม่ซื้อนะคะส่วนใหญ่เขาจะจองสื่อค่ะสื่อโฆษณาทีวีช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9สื่อนิตยสารสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาจะจองสื่อซื้อไปหมดเลยนะคะเมื่อจองสื่อซื้อสื่อแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้งบประมาณ 10-15% ของยอดขายที่เขาคาดหวังสินค้าประเภทแชมพูเนี่ยปกติปีนึงเขาใช้เงินปีละหลายร้อยล้านบาทในการโฆษณานะคะเมื่อซื้อสื่อโฆษณาแล้วเนี่ยเขาจึงจะไปคุยกับห้างค่ะห้างก็จะถามเลยว่าคุณจะขายขวดละเท่าไหร่แชมพูเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราจะขายขวดละ100 บาทห้างเขาจะบอกเลยนะว่าคุณต้องการเงินไว้ให้ห้างประมาณ 25-30% หรืออาจจะถึง 35% ด้วยนะคะแล้วกันไว้อีก 5% ไว้ทำการตลาดร่วมกับห้างเป็นค่าแรกเข้าเมื่อไหร่มีลดแลกแจกแถมเราก็ต้องรับผิดชอบกันเราต้องช่วยกันนะคะเพราะฉะนั้นกว่าแชมพู
ยี่ห้อนี้จะมาให้เราซื้อใช้ที่บ้านทางเดินของเงินจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นต้นทุนที่โรงงาน 38-40% อีก3ช่องนี้แหละค่ะหมอจะเรียกว่าค่าการตลาดนะคะให้ห้างทำการตลาดร่วมกับห้างและค่าโฆษณา3ช่องนี้รวมกันเราเรียกว่าค่าการตลาดเพราะฉะนั้นสินค้าค้าปลีกเนี่ยถ้าเปิดเข้าขายเรา100 บาทค่าการตลาดจะอยู่ที่ประมาณ45 บาทหรือ 45% นะคะวันนี้เนี่ยหมอก็อยากให้ทุกท่านลองคิดนะคะลองคิดว่าตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยของทุกอย่างที่เราซื้อมากินซื้อมาใช้ในห้องน้ำในห้องครัวในห้องนอนหมดแล้วเราก็กลับไปซื้ออีกหมดแล้วก็กลับมาซื้ออีกเนี่ย 45% ของเงินทั้งหมดท่านว่าเยอะไหมคะเยอะนะคะหมอจะบอกทุกท่านเลยนะคะว่ามันมากพอที่จะมาเลี้ยงครอบครัวคนไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นด้วยแนวคิดของกิฟเฟอรินอย่างที่หมอบอกแล้วนะคะเมื่อท่านมาอยู่กับเราเนี่ยหมอจะถือว่าท่านเป็นเจ้าของกิฟเฟอรินค่ะท่านจะเป็นเจ้าของสินค้า 2,000 อย่างที่หมอมั่นใจว่าคนทุกคนในประเทศไทยเขาสามารถเลือกซื้อใช้อย่างมีความสุขได้เสมอนะคะถ้าวันนี้ท่านชอบสินค้าและท่านชอบสิ่งที่หมอกำลังเล่าให้ฟังนะคะใช้สินค้าแล้วชอบเนี่ยท่านลองชวนเพื่อนสัก 2-3 คนเอาคนที่รักกันสนิทกันก่อนนะคะชวนเขามาเป็นเจ้าของกิฟเฟอรินเหมือนกันนะคะดูนะคะทันทีที่เราไปชวนใครตัวเราจะเป็นอัพไลน์หรือผู้แนะนำของเขานะคะ UP Up LINE up line ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุ้นเองนะคะตัวเพื่อนก็จะเป็นดาวน์ไลน์ค่ะ DUWNLINE ดาวน์ไลน์ของเรานะคะความผูกพันระหว่างเรากับเพื่อนดูที่ลูกศรนะคะเราเรียกว่าลิขสิทธิ์เครือข่ายหรือ License of Network ที่บริษัทจะดูแลให้ทุกท่านตลอดไปนะคะหมายความว่าใครอยู่ในเครือข่ายไหนก็อยู่ในเครือข่ายนั้นๆดาวน์ไลน์ลูกเนี่ยเมื่อสมัครแล้วบางคนก็จะเป็นเจ้าของกิฟต์ฟรีชนิดซื้อใช้อย่างเดียวเขาไม่ทำธุรกิจนะคะหรือบางคนก็ไปชวนคนอื่นต่อดาวน์ไลน์ลูกไปชวนหลานไปชวนเหลนไปชวนหลนไปเรื่อยๆคล้ายๆระบบเครือญาตินี่แหละค่ะนานๆเข้าเนี่ยคนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น10เป็น100เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเราอาจจะรู้จักเขาไม่หมดแล้วแต่คนทั้งหมดนี้จะเป็นคนในเครือข่ายของเรานะคะเขาจะอยู่ในบริษัทของเราและทุกคนเป็นเจ้าของกิฟเฟอรีนนะคะทุกๆวันเนี่ยเจ้าของกิฟเฟอรีนจะเดินไปซื้อกิฟเฟอรีนที่ศูนย์ใกล้บ้านเขาซื้อมากซื้อน้อยจะซื้ออะไรตามใจเขาเลยค่ะหมดแล้วถ้าชอบเขาก็กลับไปซื้ออีกเรื่อยๆนะคะเงินที่ได้จากการขายสินค้าเนี่ยจะถูกเอามารวมในบริษัทแม่ก่อนแล้วหลังจากนั้นทุกวันที่11ของเดือนบริษัทแม่ก็จะตัดรายได้ของเราออกมา 45-47% จำตัวเลข45ได้ไหมคะถ้าหมอของไปวางตามห้างเนี่ยหมอต้องเสียค่าการตลาดไปกับทางการตลาดในการวางตามห้างแต่หมอไม่ได้วางในห้าง 45-47% นี้หมอก็เก็บเอาไว้แล้วคืนให้กับทุกท่านนะคะเราจะเรียกทุกท่านว่าเจ้าของบริษัทลูกหรือนักธุรกิจเครือข่ายแล้วเราจะเรียกรายได้ที่ท่านได้รับว่าเงินปันผลคืนยังไงให้เงินปันผลคืนตามความยุติธรรมเลยค่ะเอาเป็นว่าใครทำงานมานานกว่าตำแหน่งสูงกว่ามีจำนวนคนในเครือข่ายมากกว่ามีการซื้อสินค้าจริงๆในเครือข่ายมากกว่าคนนั้นก็ได้ไปมากกว่าใครอายุงานน้อยกว่ามีคนในเครือข่ายน้อยกว่ามีการซื้อกินซื้อใช้น้อยกว่าคนนั้นก็ได้ไปน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าแบบพูดแล้วเนี่ยถ้าลองคิดดีๆเนี่ยง่ายๆนะคะก็เหมือนหมอชวนท่านมาเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าบริษัทแม่กับบริษัทลูกช่วยกันนะคะบริษัทแม่มีสินค้าให้กับทุกท่านมีต้องเรียกว่าศูนย์ธุรกิจทุกแห่งให้กับทุกท่านมีระบบอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับทุกท่านตัวท่านก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของบริษัทลูกเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วหลังจากนั้นก็สร้างคนที่อยู่ในบริษัทของเราเข้ามานะคะสร้างความรู้ความเข้าใจเมื่อมีคนมาอยู่กับเราเขาก็อยู่กับเราตลอดไปนี่แหละทุกคนซื้อกินซื้อใช้รายได้ก็จะกลับมาหาเราทั้งหมดเหมือนเราเป็นเจ้าของห้างจริงๆค่ะหมอจะบอกว่าจุดแข็งที่สุดของกิฟเฟอรีนเนี่ยแล้วหมอก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นจุดที่อัพไลน์ของน้องๆเนี่ยชวนน้องๆมาฟังหมอนั่นแหละก็คือกิฟเฟอรินเป็นบริษัทที่พูดได้เต็มปากว่าไม่ต้องลงทุนและไม่มีความเสี่ยงสมัคร180 บาทอยู่ได้ตลอดชีวิตไม่ต้องมีการลงทุนอะไรทั้งหมดใช่ไหมคะใช่ไหมตอนเขาชวนเราเขาจะพูดแบบนี้ใช่ไหมใช่มันเป็นจุดเด่นของกิฟเฟอรินแต่ขณะเดียวกันหมอก็จะบอกน้องๆตรงๆว่ามันก็เป็นจุดอ่อนด้วยนะในจุดเดียวกันค่ะยังไงนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอถามมั่งนะคะสมมุตินะเอาฟังใหม่จุดแข็งตรงนี้เนี่ยก็คือลงทุนแค่180 บาทตลอดชีวิตในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราทำงานแบบงั้นเพราะว่าเราก็เสียไปแค่180 บาทจริงไหมสมมุติว่าวันนี้สมมุติว่าหมอสมมุติอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะสมมติว่าหมอเป็นคนพูดเก่งเลยนะแล้วหมอก็คุยกับน้องๆใหม่มาพูดใหม่ว่ามาทำกิฟเฟอรินกับหมอไหม
สินค้าของเราเนี่ยติดตลาดใครๆก็ชอบมันขายมาแล้ว16 ปีมีสินค้าที่ใครๆก็ชอบทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะถ้าทุกคนเนี่ยนะมาฟังหมอแล้วเนี่ยตัดสินใจเปิดไลเซนส์กับหมอเนี่ยคนละ300,000 บาทรับรองเลยว่าบริษัทมีโฆษณาช่วยแล้วเนี่ยนะไอ้300,000 บาทเนี่ยแป๊บเดียวก็ขายหมดแล้วไม่นานเนี่ยนะก็จะคืนทุนไปเรื่อยๆแล้วล่ะสมมติว่าหมอพูดจนทุกคนเนี่ยคิดว่าเห็นด้วยทุกท่านคิดว่าจะมีบางท่านกล้าลงทุน300,000กับหมอไหมคะมีไหมมีบางคนเขามีสตังค์ก็กล้าลงทุนแล้วบางคนไม่มีสตังค์แต่เขาคิดว่าเขาไหวนะเขาก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาหมอจะบอกทุกท่านว่าในใจของหมอเนี่ยหมออยากให้ท่านทำงานกับหมอแล้วไม่มีความทุกข์นะคะแต่ขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงว่าท่านอาจจะใจไม่แข็งหรือไม่สู้พอเพราะว่ามาลงทุนแค่180 บาทยังไงล่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หมอพูดตรงๆนะคะว่าสิ่งที่จะเป็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของท่านจริงๆเนี่ยหมอยืนพูดแบบนี้มา16 ปีแล้วเนี่ยเพราะตัวหมอมีความเชื่อตัวหมอมีความมั่นใจว่าหมอกำลังทำอะไรอยู่ถ้าเปิดท่านเข้าใจในสิ่งที่หมอพูดและลงมือสร้างสิ่งที่เป็นของท่านจริงๆหมอจะบอกว่าเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่เป็นกิจการของท่านนั้นเป็นกิจการที่สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้อเนกอนันต์180 บาทเนี่ยมันจะกลายเป็น1,800,000กลายเป็น18 ล้านหรือกลายเป็น180 ล้านได้อย่างแน่นอนถ้าท่านเห็นความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของกิจการที่ท่านสร้างมันจึงต้องแลกไงคะลงทุนน้อยก็จริงแต่ความเชื่อต้องยิ่งใหญ่ความมั่นใจต้องยิ่งใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผล2ประการเนี่ยที่หมอจะบอกท่านว่าหมอมั่นใจนะคะว่าถ้าเปิดท่านลงมือทำงานอย่างจริงจังแม้จะเป็นการลงทุนแค่180 บาทเนี่ยมันจะสร้างความยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าข้อที่1เรามั่นใจนะคะว่ากิฟเฟอรีนเนี่ยมีสินค้าที่คนไทยทั้งประเทศสามารถซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำอย่างสม่ำเสมอถ้าเทียบกับบริษัทขายตรงด้วยกันเนี่ยท่านจะสังเกตได้ว่าสินค้าของกิฟเฟอรีนจะราคาไม่สูงมากเลยนะคะและคุณภาพก็ดีมากจริงๆด้วยนะคะอันนี้จะเป็นตัวยืนยันว่าคนที่เขาซื้อใช้แล้วเขาจะซื้อใช้อีกไปเรื่อยๆความยั่งยืนของกิจการของท่านจะขึ้นกับว่าสินค้านั้นๆมันขายตัวเองได้ตลอดกาลหรือเปล่านะคะถ้าคุณภาพดีแต่มันแพงมันก็คงมีคนซื้อใช้ได้ไม่กี่คนหรือมันคุณภาพไม่ดีเลยก็ไม่ต้องพูดต่อเขาก็คงซื้อใช้กันแค่หนเดียวเท่านั้นนะคะแต่ข้อนี้คือจุดแข็งของเรานะคะและข้อที่2ที่หมอพูดย้ำนะคะว่าเรามีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย 100% หมายความว่าเราไม่ตัดใครจากเครือข่ายของท่านมันก็คือหลักประกันว่าเมื่อท่านได้เริ่มต้นสร้างเครือข่ายและชวนกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยคนท่านไม่รู้จักแล้วเนี่ยแต่บริษัทไม่มีนโยบายตัดใครจากเครือข่ายเลยเมื่อเขาสมัครแล้วเขาจะอยู่ได้ตลอดชีวิตนะคะมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราสร้างเป็นของเราจริงๆตลอดไปนั่นเองนะคะคุณสมบัติ2ข้อนี้หมออยากให้ทุกท่านตอกย้ำเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินกิจการของท่านนะคะเพราะว่ากิจการของท่านเปิดทำงานแล้วในวันนี้มันไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสี่ยงใดๆแต่มันจะโตมากโตน้อยแค่ไหนขึ้นกับเจ้าของจริงไหมคะอยากให้ทุกท่านคิดเสมอว่าวันนี้เนี่ยท่านเป็นเจ้าของสินค้า 2,000 อย่างรวมถึงเป็นเจ้าของสินค้าในอนาคตด้วยนะคะทำไมหมอถึงพูดคำว่าอนาคตเพราะว่าหมอไม่เคยคิดว่าหมอจะสร้างกิฟเฟอรีนให้อยู่แค่20 ปี30 ปีวันนี้เราอยู่มา16 ปีแล้วนะคะแต่หมออยากจะสร้างกิฟเฟอรีนเนี่ยให้อยู่ได้เป็น100 ปีเหมือนบริษัทที่ดีๆหลายๆบริษัทในประเทศไทยนะคะเพราะว่านี่คือที่สร้างทรัพย์สินของทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเป็นสิ่งสำคัญในอีก5 ปี10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีคนไทยนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตในโลกนี้เขาคิดค้นนะคะต้องเรียกว่าวัตถุดิบใหม่ๆสมุนไพรใหม่ๆที่ถือว่ามันดีจริงๆสามารถเอามาผลิตเป็นเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีจริงๆสำหรับมนุษยชาติเนี่ยเราสามารถเลือกนำมาผลิตเป็นสินค้าของกิฟเฟอรีนได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ท่านจะไม่มีวันเชยไม่มีวันล้าสมัยอย่างแน่นอนค่ะท่านเป็นเจ้าของศูนย์ธุรกิจหรือห้างสรรพสินค้า112ศูนย์ทั่วประเทศไทยและกำลังมากขึ้นเรื่อยๆค่ะมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นรวมถึงไปต่างประเทศด้วยนะคะอีกประมาณ2 ปีเนี่ย AEC จะเปิดนะคะนั่นก็คือว่ากำแพงภาษีในระหว่างประเทศในอาเซียนเนี่ยจะทลายลงไปนะคะนั่นหมายความว่าทุกๆประเทศในอาเซียนจะสามารถขยายงานได้โดยไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้องนะคะเมื่อนั้นก็คือจุดที่นักธุรกิจของกิฟเฟอรีนสามารถขยายงานได้ทั่วอาเซียนหรือทั่วโลกในวันข้างหน้านะคะโดยใช้รหัสของตัวท่านเองนะคะนี่คืออนาคตที่เรายืนยันและท่านก็เป็นเจ้าของแบรนด์ที่แข็งแรงในต้องเรียกว่าแบรนด์หนึ่งในประเทศไทย
ยด้วยทุกท่านเป็นเจ้าของบริษัท3บริษัทนะคะกิฟเฟอรินสกายไลน์ยูนิตี้เนี่ยเป็นบริษัทขายอีก2บริษัทเป็นโรงงานของเราเองค่ะสกายไลน์ Laboratory เนี่ยเป็นโรงงานผู้ผลิตเครื่องสำอางกิฟเฟอรินและสกายไลน์เฮลท์แคร์เป็นโรงงานผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะโรงงานของเราอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะคะและโรงงานของเราสวยนะคะว่างๆไปเยี่ยมได้กับความสำเร็จในวันนี้เนี่ยเรามีทรัพย์สินกว่า 7,000 ล้านบาทนะคะเป็นชื่อของบริษัทของทุกท่านนี่แหละนะคะผลิตและจำหน่ายสินค้ากว่า6ล้านชิ้นต่อเดือนเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปแล้วกว่า40ประเทศทั่วโลกนะคะมีสินค้า 2,000 ไอเทมส์ค่ะมียอดขายรวม16ปีเนี่ยประมาณ 47,000 ล้านบาทนะคะและเราได้มอบรายได้ทุกประเภทให้กับนักธุรกิจรุ่นพี่ของทุกท่านไปแล้วเนี่ยประมาณ 24,000 ล้านบาทค่ะมีผู้ที่สมัครเป็นเมมเบอร์ของเราทั้งสิ้น6ล้าน2แสนรหัสเยอะนะคะเขาบอกแล้วว่าสมัครแล้วอยู่ได้ตลอดชีวิตอยู่ในเครือข่ายไหนก็อยู่ในเครือข่ายนั้นนะคะแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีคนไทยอีก60ล้านคนนะคะเขายังไม่ได้สมัครแล้วก็รอท่านอยู่ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริโภคค่ะคนที่เป็นนักธุรกิจและทำงานกับเราจริงๆนะคะรับรายได้จากเรามีประมาณ 510,000 รหัสทั่วประเทศไทยค่ะวันนี้น้องๆมากันเยอะแล้วนะคะหมอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวที่อบอุ่นของกิฟเฟอรีนนะคะอยู่ตรงนี้หมอพูดย้ำละไม่ต้องลงทุนนะคะไม่ต้องลงทุนเมื่อท่านก้าวเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะศึกษาทุกอย่างวันนี้เนี่ยอุตส่าห์ให้เกียรติมารับฟังการบรรยายแล้วเนี่ยหมอไม่อยากให้รีบกลับนะคะเพราะว่ารถมันก็ติดร้อนก็ร้อนนะคะหมออยากให้ท่านฟังให้จบนะคะเพราะว่าจะใช้เวลาไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งนะคะ3หัวข้อห้องที่จะจบหมอก็ถือว่าไม่ต้องลงทุนหรอกแต่เราต้องมีความรู้ในการทำงานจริงไหมคะถ้าฟังจนจบการบรรยายในวันนี้แล้วเนี่ยท่านจะจบภาคทฤษฎีไปประมาณ 80% อีก 20% เนี่ยศึกษาจากอัพไลน์จากเอกสารของบริษัทได้นะคะการทำงานของทุกท่านเนี่ยก็จะไม่ต้องใช้เงินเหมือนกันนะคะไม่ต้องใช้อะไรเพราะว่าการอบรมหรือสัมมนาเนี่ยจะมีโดยที่บริษัทแม่จะเป็นผู้จัดให้อย่างห้องนี้เนี่ยมีทุกวันอังคารท่านสามารถพาเพื่อนๆใหม่ๆเนี่ยมานั่งฟังได้ตัวท่านไม่ต้องฟังแล้วนะคะเพราะหมอจะพูดซ้ำกันทุกวันอังคารค่ะตัวท่านจะมีห้องให้เลือก2ห้องนะคะที่ทำให้ท่านมีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจนี้ลึกซึ้งมากขึ้นเมื่อเริ่มต้นทำงานจริงๆนะคะเราก็มีศูนย์ธุรกิจเป็นเหมือนบ้านของทุกท่านนี่แหละนะคะท่านอาจจะชวนเพื่อนไปที่ศูนย์ไปดูซิสินค้าของเราหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงทุกคนก็จะซื้อสินค้าใช้ตัวท่านก็จะลงทุนแค่ซื้อสินค้าใช้ทุกๆเดือนก็ซื้อเท่าที่เราอยากจะซื้อนี่แหละพาเพื่อนไปนั่งคุยกันเพื่อนอยากจะใช้สินค้าก็อาจจะให้เขาสมัครนะคะต่อจากเราแล้วหลังจากนั้นก็ซื้อสินค้าเปิดใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีชื่อเขาเลยเราสบายใจเพื่อนสบายใจนะคะไม่มีภาระไม่มีการซื้อของไปเป็นหมื่นแล้วก็อุ้มอย่างทุลักทุเลกลับไปบ้านตายแล้วมันจะทำยังไงดีเหมือนที่จะหมดกินยาแก้ปวดหัวทุก4 ชั่วโมงจะไม่ใช่วิธีนั้นนะคะในกิฟเฟอรีนธุรกิจของท่านจะถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่แท้จริงของคนที่กำลังอยากใช้สินค้าเท่านั้นนะคะและวิธีการนี้คือการส่งต่อความรู้ความเข้าใจสินค้ากระจายตัวได้ไม่ยากค่ะเพราะว่ากิฟเฟอรีนมีสินค้าที่เยอะมากและมันหลายอย่างมากนะคะใช้เวลาศึกษาธุรกิจสั้นๆหมายว่าสัก 2-3 วันถ้าเกิดท่านตั้งใจจริงนะคะเอาเอกสารในชุดสมัครเนี่ยไปอ่านให้จบนะคะท่านก็จะจบภาคทฤษฎีและที่เหลือเนี่ยก็เรียนรู้ไปคนเราไม่ได้เก่งในวันแรกทั้งหมดหรอกค่ะแต่พอเรียนรู้ศึกษาไปก็จะค่อยๆเก่งขึ้นกับความสำเร็จเนี่ยทุกท่านจะต้องเป็นผู้สร้างแล้วก็เลือกเองได้นะคะสิ่งที่วันนี้หมอจะพูดกับทุกท่านในฐานะเจ้าของกิฟเฟอรีนก็คือข้อแรกท่านต้องรู้ว่าหมอคิดยังไงก่อนนะคะเมื่อกี้ย้ำละเป็นหนที่5หมอชวนท่านมาเป็นเจ้าของห้างใช่ไหมคะเจ้าของห้างของตัวเองใช่ไหมบริษัทของท่านชื่ออะไรเหรอก็ใส่ชื่อบริษัทแล้วใส่ชื่อตัวเองลงไปแล้วต่อด้วยกิฟเฟอรีนจำกัด